คุณครูปลายทางทุกท่านและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนค่ะสำหรับชั่วโมงนี้พบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5กับคุณครูกฤษกรช้างทองหรือว่าคุณครูเฟิร์นค่ะและก็พบกับคุณครูธิดารัตน์เมฆหมอกหรือว่าคุณครูปัดค่ะก่อนที่เราจะทำกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูเฟิร์นค่ะมีเสียงค่ะมาให้คุณครูปัดและก็นักเรียนได้สังเกตค่ะดีจังเลยค่ะครูเฟิร์นเสียงอะไรคะไปฟังกันเลยไหมคะไปเลยค่ะไปเลยค่ะเสียงที่2นะคะเอาละค่ะคุณครูปัดคะนักเรียนคะได้สังเกตเสียงไหมคะเสียงแต่ละเสียงที่ได้ยินเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะครูปัดคะเหมือนหรือแตกต่างกันคะอย่างไรคะค่ะจากที่ครูปัดได้ยินนะคะทั้งเสียงที่1แล้วก็เสียงที่2นั้นแตกต่างกันค่ะโดยเสียงที่1นะคะครูปัดได้ยินแล้วฟังว่าเป็นเสียงต่ำค่ะครูเฟิร์นส่วนเสียงที่2นะคะเสียงจะสูงค่ะนักเรียนได้ยินคำว่าเสียงสูงเสียงต่ำใช่ไหมคะนักเรียนทราบไหมคะว่าเสียงสูงเสียงต่ำมีลักษณะอย่างไรค่ะคุณครูปัดทราบไหมคะเสียงสูงเสียงต่ำมีลักษณะอย่างไรคะทราบค่ะครูเฟิร์นเมื่อได้ยินเสียงแล้วนะคะเสียงสูงก็จะมีลักษณะเป็นเสียงแหลมค่ะส่วนเสียงต่ำนะคะก็จะมีลักษณะที่เป็นเสียงทุ้มนั่นเองค่ะใช่แล้วค่ะคุณครูปัดแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าเสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไรคะมาค่ะวันนี้นะคะเราจะมาหาคำตอบจากกิจกรรมกันค่ะกิจกรรมที่1เสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะคุณครูปัดคะจุดประสงค์ว่าอย่างไรคะมาดูจุดประสงค์กันเลยนะคะนักเรียนจุดประสงค์วันนี้นะคะให้นักเรียนนั้นนะคะสังเกตทดลองและอธิบายการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำของวัตถุค่ะเอาละจากคุณครูอ่านจุดประสงค์เมื่อสักครู่บอกคุณครูได้ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำของวัตถุนั่นเองค่ะแล้วเราจะเรียนโดยวิธีการใดคะวันนี้เราจะเรียนโดยวิธีการสังเกตแล้วก็ทดลองค่ะและในชั่วโมงนี้เราจะสามารถทำอะไรได้คะเราจะสามารถอธิบายการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำของวัตถุได้ค่ะเอาละค่ะเมื่อสักครู่ครูบอกว่ามีการทดลองด้วยนะคะสังเกตแล้วก็ทดลองแสดงว่าวันนี้มีวัสดุอุปกรณ์ใช่ไหมคะคุณครูเฟิร์นใช่แล้วค่ะคุณครูปัดเรามาดูกันค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือไม้บรรทัดพลาสติกแข็งค่ะซึ่งนักเรียนนะคะสามารถเตรียมเองได้แล้วก็ทำการทดลองในวันนี้ได้ค่ะก็ควรจะเป็นไม้บรรทัดพลาสติกแข็งใช่ไหมคะครูเฟิร์นใช่แล้วค่ะคุณครูปัดแล้ววิธีทำของเราในวันนี้ทำอย่างไรคะครูปัดค่ะวิธีทำวันนี้นะคะไม่ยากค่ะจะมีทั้งหมด5ข้อค่ะนักเรียนเช่นเคยนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนั้นอ่านด้วยตนเองก่อนค่ะว่าทั้ง5ข้อนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างและหลังจากนั้นเราก็จะมาอภิปรายร่วมกันค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปอ่านเลยค่ะ
านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนักเรียนทั้ง5ข้อมาค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปวิธีการทำกิจกรรมกันนะคะอันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องทำอย่างไรคะวันนี้เราต้องใช้ไม้บรรทัดพลาสติกแข็งใช่ไหมคะเราจะต้องทำอย่างไรกับไม้บรรทัดพลาสติกแข็งเอ่ยเราจะต้องทำอย่างไรคะคุณครูเฟิร์นค่ะ เรามาดูกันค่ะ เรานะคะก็จะต้องวางไม้บรรทัดนะคะ ให้มีความยาวบางส่วนนะคะพ้นขอบโต๊ะค่ะ นักเรียนสังเกตได้ตามรูปเลยค่ะ จากนั้นนักเรียนจะต้องทำอย่างไรต่อไปคะใช่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องใช้มือกดไม้บรรทัดนะคะ ส่วนที่อยู่บนโต๊ะ และใช้มืออีกข้างนะคะ กดปลายไม้บรรทัดที่ยื่นออกมาจากขอบโต๊ะแล้วปล่อยทันทีค่ะ นักเรียนสังเกตการกดไม้บรรทัดด้วยนะคะว่ากดไม้บรรทัดบนขอบโต๊ะกดอย่างไร แล้วก็มืออีกข้างค่ะ จะต้องกดปลายไม้บรรทัดอย่างไรค่ะ จากนั้นนะคะเราจะต้องสังเกตใช่ไหมคะนักเรียนทราบไหมคะว่าเราจะต้องสังเกตอะไรคะครูปัดคะนักเรียนจะต้องสังเกตอะไรคะค่ะนักเรียนก็จะต้องสังเกตความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดค่ะแล้วก็ลักษณะของเสียงที่ได้ยินด้วยค่ะนักเรียนและหลังจากนั้นนักเรียนจะต้องทำอะไรต่อไปคะนักเรียนก็ต้องร่วมกันออกแบบการทดลองค่ะโดยมีการตั้งสมมติฐานระบุตัวแปรกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการแล้วก็ทดลองค่ะตามที่เรานั้นได้ออกแบบเอาไว้นะคะแล้วก็บันทึกผลลงไปในใบงานค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะกิจกรรมของเราในวันนี้เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูใบงานกันนะคะใบงานวันนี้นะคะเป็นใบงาน01ค่ะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำค่ะใบงานวันนี้นะคะช่วงแรกที่นักเรียนนั้นบันทึกลงไปนะคะก็คือ1หน้าค่ะหน้าที่78ค่ะนักเรียนสามารถเตรียมขึ้นมาได้เลยนะคะซึ่งในใบงานนั้นถ้านักเรียนมองแล้วนะคะนักเรียนก็จะเจอเลยใช่ไหมคะว่าคำถามการทดลองค่ะเดี๋ยวตรงส่วนนี้เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยดีไหมคะครูเฟิร์นดีเลยค่ะคุณครูป่าเพื่อนักเรียนนั้นจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าวันนี้คำถามในการทดลองนั้นคืออะไรคุณครูบอกใบ้ให้ว่าอยู่ในวิธีทำการทดลองใช่ไหมคะใช่ค่ะจำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันค่ะคำถามในการทดลองนะคะก็คือความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดมีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำอย่างไรนักเรียนสังเกตเห็นคำว่าความถี่ไหมคะนักเรียนเข้าใจคำว่าความถี่ไหมเอ่ยว่าความถี่คืออะไรงั้นเดี๋ยวลองมาถามครูเฟิร์นกันดีกว่าค่ะคุณครูเฟิร์นคะความถี่คืออะไรคะเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะความถี่คืออะไรนะคะความถี่ในการสั่นของวัตถุเป็นจำนวนรอบในการสั่นของวัตถุต่อ1หน่วยเวลาค่ะเช่นวัตถุนะคะมีจำนวนรอบในการสั่นนะคะก็คือ10รอบค่ะใน1วินาทีค่ะตรงนี้นะคะก็คือความถี่ในการสั่นของวัตถุค่ะแล้วความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดคืออะไรคะและสังเกตได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดนะคะสังเกตได้จากการที่ไม้บรรทัดนะคะเคลื่อนที่ขึ้นแล้วลงกลับมาที่ตำแหน่งเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีทัศน์ค่ะเพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะว่าการเคลื่อนที่ขึ้นแล้วลงของไม้บรรทัดนะคะเป็นอย่างไรค่ะการสังเกตนะคะเมื่อเรานะคะกดปลายไม้บรรทัดนะคะแล้วปล่อยทันทีค่ะไม้บรรทัดนะคะจะมีการเคลื่อนที่ขึ้นและลงกลับมาที่ตำแหน่งเดิมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดสังเกตได้จากจำนวนรอบของไม้บรรทัดนะคะที่เคลื่อนที่ขึ้นและลงกลับมาที่ตำแหน่งเดิมใน1หน่วยเวลาค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจำนวนรอบของไม้บรรทัดที่เคลื่อนที่ขึ้นแล้วลงนะคะถ้าจำนวนรอบมากหรือน้อยความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดจะเป็นอย่างไรค่ะมาดูกันค่ะถ้ามีจำนวนรอบในการเคลื่อนที่ขึ้นและลงใน1หน่วยเวลามากนะคะแสดงว่ามีความถี่มากค่ะก็คือไม้บรรทัดนะคะก็จะมีการสั่นเร็วนั่นเองค่ะต่อมานะคะ
ถ้ามีจำนวนรอบในการเคลื่อนที่ขึ้นและลงใน1หน่วยเวลาน้อยแสดงว่ามีความถี่น้อยก็คือไม้บรรทัดนะคะมีการสั่นช้านั่นเองค่ะต่อมานะคะเราก็จะต้องมาตั้งสมมุติฐานค่ะแต่นักเรียนทราบไหมคะว่าสมมุติฐานคืออะไรคุณครูปัดคะสมมุติฐานคืออะไรคะค่ะสมมุติฐานนะคะก็คือการอธิบายถึงเหตุและผลของสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนจะทำการทดลองนั่นเองค่ะเราก็ต้องมีการตั้งสมมุติฐานนะคะซึ่งการตั้งสมมุติฐานก็จะต้องสอดคล้องกับปัญหาด้วยนะคะหรือคำถามของการทดลองด้วยค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะดังนั้นค่ะในใบงานนักเรียนของนักเรียนนั้นมีการบันทึกหรือการตั้งสมมุติฐานใช่ไหมคะเดี๋ยวนักเรียนนั้นลองตั้งสมมุติฐานค่ะว่าเราจะตั้งสมมุติฐานได้อย่างไรซึ่งนักเรียนสามารถตั้งสมมุติฐานได้โดยการอ่านคำถามการทดลองนะคะตั้งให้สอดคล้องกันค่ะพร้อมแล้วยังคะถ้าพร้อมแล้วไปตั้งสมมุติฐานกันเลยค่ะตั้งสมมุติฐานกันเรียบร้อยแล้วยังคะนักเรียนตั้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะมาค่ะเดี๋ยวมาตรวจสอบคำตอบกันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตั้งสมมุติฐานว่าอย่างไรคะก็คือความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดมีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำโดยถ้าความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดมากเสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นเสียงสูงและถ้าความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดน้อยเสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นเสียงต่ำค่ะเป็นไงบ้างคะสอดคล้องกับคำถามของการทดลองไหมคะนักเรียนถ้าเรียนดูคำถามในการทดลองนะคะแล้วก็ตั้งสมมติฐานไปก็จะตั้งได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะครูเฟิร์นตรงส่วนนี้เดี๋ยวให้เวลานักเรียนได้ตรวจสอบคำตอบกันสักครู่ดีไหมคะดีค่ะคุณครูปัดตรงไหนยังเขียนไม่ชัดเจนสามารถเขียนเพิ่มเติมให้ชัดเจนได้เลยค่ะไปเลยค่ะ
ละค่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อไปเป็นตัวแปรที่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะตัวแปรที่เกี่ยวข้องมีตัวแปรอะไรบ้างคะคุณครูเฟิร์น เรามาดูกันค่ะ ตัวแปรในวันนี้นะคะ ก็จะมีตัวแปรต้นค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องกำหนดตัวแปรต้นนะคะ แล้วก็ตัวแปรตามค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ค่ะ เรามาดูกันว่าตัวแปรแต่ละชนิดนะคะคืออะไรค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแปรต้นค่ะ คือสิ่งที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เรานะคะจะศึกษาค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวแปรตามค่ะ ก็คือสิ่งที่เป็นผลจากการจัดสถานการณ์บางอย่างให้แตกต่างกัน หรือผลของตัวแปรต้นที่ได้จากการทดลองนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ค่ะ ก็คือสิ่งต่างๆที่อาจส่งผลต่อการจัดสถานการณ์ จึงต้องจัดสิ่งเหล่านี้ให้เหมือนกันหรือเท่ากันนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือความหมายนะคะของตัวแปรแต่ละชนิดค่ะ เดี๋ยวคุณครูเฟิร์นนะคะจะให้เวลานักเรียนค่ะในการกำหนดตัวแปรต้น ตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ค่ะ ไปเริ่มกำหนดตัวแปรได้เลยค่ะ นักเรียนกำหนดตัวแปรทั้ง 3 ชนิดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ วันนี้ได้แก่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวแปรตามค่ะ ได้แก่อะไรคะวันนี้ ค่ะก็คือเสียงสูงเสียงต่ำที่เกิดขึ้นค่ะ ก็คือเป็นผลจากตัวแปรต้นนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ค่ะ ได้แก่อะไรบ้างคะ มาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ 1 ค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ อันเดิมค่ะ 2 กดด้วยแรงเท่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การทดลองในวันนี้ค่ะ นักเรียนนะคะก็จะต้องใช้นักเรียนคนเดิมนะคะ ในการกดปลายไม้บรรทัดค่ะ ซึ่งจะกดด้วยแรงที่เท่ากันนะคะ 3 ค่ะ ใช้มือกดไม้บรรทัดที่ขอบโต๊ะเหมือนกันค่ะ ก็คือตำแหน่งหรือบริเวณนะคะ ที่เราจะต้องกดไม้บรรทัดที่ขอบโต๊ะเหมือนกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวครูเฟิร์นนะคะจะให้เวลานักเรียนค่ะ ในการจดบันทึกเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับตัวแปรต้นตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ค่ะ ไปจดบันทึกเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ต่อมาค่ะ เราก็จะต้องมากำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการค่ะ แต่นักเรียนทราบไหมคะว่านิยามเชิงปฏิบัติการคืออะไรคะมาค่ะเดี๋ยวเราไปถามครูปัดกันค่ะ คุณครูปัดคะนิยามเชิงปฏิบัติการคืออะไรคะค่ะตรงนี้นะคะเราต้องทราบก่อนนะคะว่าคืออะไรนะคะ นิยามเชิงปฏิบัติการก็คือการกำหนดความหมายและขอบเขตของสิ่งต่างๆที่อยู่ในสมมติฐานของการทดลองหรือที่เกี่ยวข้องกับการทดลองให้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะก่อนที่เรานั้นจะทำกิจกรรมค่ะนักเรียนมาดูเลยนะคะเราก็จะกำหนดอะไรบ้างนะคะสิ่งที่เราจะกำหนดนะคะก็คือความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดค่ะเราต้องคุยกันก่อนว่าความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดนั้นเราจะต้องสังเกตจากการสั่นขึ้นลงของไม้บรรทัดค่ะโดยถ้าพิจารณาในเวลาที่เท่ากันไม้บรรทัดที่มีความถี่ในการสั่นมากจะสั่นได้เร็วและมีจำนวนรอบในการสั่นมากกว่าไม้บรรทัดที่มีความถี่ในการสั่นน้อยค่ะก็คือไม้บรรทัดที่มีความถี่ในการสั่นมากจะสั่นได้เร็วมากแล้วก็มีจำนวนรอบในการสั่นนั้นมากส่วนไม้บรรทัดที่มีความถี่ในการสั่นน้อยก็จะสั่นได้ช้าแล้วก็จะมีจำนวนรอบในการสั่นน้อยนั่นเองค่ะนั่นคือเราต้องกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการก่อนเพื่อความเข้าใจตรงกันก่อนที่เรานั้นจะทำกิจกรรมนะคะเอาละค่ะเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมแล้วนะคะออกแบบแล้วทำกิจกรรมแล้วนะคะเด็กก็ต้องบันทึกผลลงไปในใบงานค่ะหน้าที่79นะคะนักเรียนเตรียมขึ้นมาได้เลยค่ะไปดูรายละเอียดกันค่ะว่าเรานั้นจะต้องบันทึกอย่างไรกันบ้างนะคะซึ่งจะเป็นตารางที่1ผลการเปรียบเทียบความถี่ในการสั่นและเสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินเมื่อกดแล้วปล่อยไม้บรรทัดที่มีความยาวของส่วนที่ยื่นออกมาจากขอบโต๊ะแตกต่างกันค่ะโดยในตารางนะคะเขาจะให้เรียนนั้นกำหนดความยาวค่ะความยาวของไม้บรรทัดส่วนที่พ้นขอบโต๊ะซึ่งจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะดังนั้นนักเรียนสามารถกำหนดความยาวได้เลยค่ะว่าจะเป็นความยาวเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นความยาวสัก3 ค่าก็ได้ใช่ไหมคะครูเฟิร์นใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะกำหนดความยาวของบรรทัดนะคะทั้งหมด3 ค่าค่ะซึ่งแต่ละค่านะคะก็จะมีความยาวที่ห่างกันค่ะเพื่อจะได้สังเกตการทดลองได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะสังเกตอะไรสังเกตเสร็จแล้วก็ต้องเปรียบเทียบค่ะสังเกตในความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดทั้ง3 ค่าเลยนะคะว่าความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันนะคะว่ามีการสั่นมากหรือสั่นน้อยนะคะแล้วเมื่อความถี่ในการสั่นนะคะเป็นอย่างไรแล้วก็สังเกตเสียงด้วยค่ะว่าเป็นเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำนั่นเองนะคะนั่นคือกิจกรรมที่เรียนนั้นต้องบันทึกผลลงไปค่ะหลังจากนั้นตรงถัดมาข้างล่างมีสรุปผลการทดลองใช่ไหมคะนักเรียนก็ต้องดูค่ะว่าผลการทดลองของนักเรียนนั้นเป็นไปตามสมมติฐานที่นักเรียนนั้นได้เขียนเอาไว้เมื่อสักครู่หรือเปล่าถ้าเป็นไปตามสมมติฐานก็เขียนเหตุผลนิดนึงนะคะว่าเป็นไปตามสมมติฐานอย่างไรแต่ถ้าผลการทดลองไม่เป็นไปตามสมมติฐานเขียนเหตุผลด้วยนะคะว่าไม่เป็นไปตามสมมติฐานอย่างไรนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะนักเรียนก็คงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าต้องบันทึกอย่างไรแต่ว่าเพื่อนักเรียนนั้นมีความเข้าใจมากขึ้นค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนนั้นดูการสาธิตการทำกิจกรรมการกดไม้บรรทัดดีไหมคะครูเฟิร์นดีเลยค่ะคุณครูปานไปดูกันเลยค่ะก่อนที่จะทำกิจกรรมนะคะนักเรียนก็จะต้องกำหนดค่าความยาวของไม้บรรทัดนะคะที่พ้นขอบโต๊ะทั้งหมด3 ค่าค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเฟิร์นค่ะกำหนด15 เซนติเมตร20 เซนติเมตรแล้วก็25 เซนติเมตรค่ะซึ่งนักเรียนนะคะสามารถกำหนดค่าความยาวของบรรทัดได้ด้วยตนเองค่ะหรือว่านักเรียนจะกำหนดเหมือนคุณครูเฟิร์นก็ได้นะคะมาค่ะเรามาดูกันค่ะว่าทำอย่างไรค่ะนักเรียนนะคะก็จะต้องวางไม้บรรทัดแบบนี้ค่ะให้ส่วนที่พ้นขอบโต๊ะนะคะก็คือ15 เซนติเมตรแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะนักเรียนก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะกดไม้บรรทัดนะคะที่อยู่บนขอบโต๊ะให้แน่นค่ะอย่าลืมนะคะว่าต้องกดให้แน่นแบบนี้นะคะแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งค่ะก็จะต้องกดปลายไม้บรรทัดนะคะแล้วก็ปล่อยทันทีค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบทบาทนักเรียนปลายทางทำอย่างไรค่ะค่ะสำหรับบทบาทนักเรียนนะคะนักเรียนก็จะต้องกำหนดความยาวของส่วนที่ยื่นพ้นขอบโต๊ะของไม้บรรทัดให้มีค่าแตกต่างกัน3 ค่าค่ะหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนทำการทดลองแล้วก็บันทึกผลลงไปในใบงานส่วน1ค่ะ
สำหรับบทบาทครูปลายทางนะคะรบกวนครูแจกใบงานหน้าที่ 79 ค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือแนะนำนักเรียนขณะทำการทดลองค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะไปเริ่มทดลองได้เลยค่ะ ค
ค
อย่างไรบ้างคะนักเรียนทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะคุณครูเฟิร์นค่ะสังเกตว่านักเรียนนะคะมีความตั้งใจในการทดลองมากเลยค่ะแล้วก็มีการจดบันทึกลงในใบงานเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะเรามาดูแนวคำตอบกันค่ะตารางที่1นะคะผลการเปรียบเทียบความถี่ในการสั่นและเสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินเมื่อกดแล้วปล่อยไม้บรรทัดที่มีความยาวของส่วนที่ยื่นออกมาจากขอบโต๊ะแตกต่างกันความยาวของไม้บรรทัดส่วนที่พ้นขอบโต๊ะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะก็ตามที่นักเรียนนะคะได้กำหนดเลยค่ะคุณครูเฟิร์นนะคะกำหนดไว้ว่า15เซนติเมตรค่ะเรามาดูกันค่ะความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดค่ะเป็นอย่างไรคะความถี่ในการสั่นก็จะมากค่ะแล้วเสียงที่ได้ยินล่ะคะเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำคะนักเรียนใช่แล้วค่ะก็จะเป็นเสียงสูงค่ะหรือว่าเราได้ยินเสียงเป็นเสียงแหลมค่ะต่อมาค่ะที่ความยาวที่20เซนติเมตรค่ะความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดเป็นอย่างไรคะใช่แล้วค่ะก็มีความถี่น้อยนั่นเองค่ะแล้วเสียงล่ะคะเป็นอย่างไรคะเสียงที่ได้ยินใช่แล้วค่ะเสียงก็จะต่ำลงหรือเสียงทุ้มลงนั่นเองค่ะต่อมาค่ะที่ความยาวที่25เซนติเมตรค่ะความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดเป็นอย่างไรคะใช่แล้วค่ะความถี่ก็จะน้อยที่สุดค่ะแล้วเสียงที่ได้ยินล่ะคะเสียงสูงหรือเสียงต่ำคะใช่แล้วค่ะเสียงนะคะก็จะต่ำที่สุดหรือว่าเสียงทุ้มที่สุดนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะก็คือแนวคำตอบที่ได้จากการทดลองค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ทำการทดลองไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปสรุปผลการทดลองกันค่ะว่าสอดคล้องกับสมมุติฐานหรือไม่ค่ะค่ะจากการที่เราสังเกตนะคะไม้บรรทัดยิ่งยาวนะคะการสั่นของไม้บรรทัดก็จะน้อยลงใช่ไหมคะครูเฟิร์นใช่ค่ะดังนั้นถ้าเสียงที่ได้ยินก็แสดงว่าเสียงก็จะต่ำลงหรือทุ้มลงนั่นเองค่ะเอาละค่ะสรุปผลการทดลองนะคะของนักเรียนเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้ไหมคะของคุณครูปัดของครูเฟิร์นนั้นนะคะเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้ค่ะโดยครูก็จะให้เหตุผลว่าความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดมีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำโดยถ้าความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดมากเสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นเสียงสูงและถ้าความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดน้อยเสียงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเสียงต่ำนั่นเองค่ะเดี๋ยวนักเรียนนะคะสรุปกิจกรรมนะคะทราบหรือยังเอ่ยว่าเสียงสูงเสียงต่ำนั้นเกิดจากอะไรเดี๋ยวตรงนี้ให้เวลานักเรียนได้คิดสักครู่ดีไหมคะคุณครูเฟิร์นดีค่ะคุณครูปานดังนั้นไปสรุปกิจกรรมเลยค่ะเอาละค่ะสรุปได้แล้วหรือยังคะว่าเสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากอะไรคะเสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากอะไรคะครูเฟิร์นมาดูกันค่ะสรุปกิจกรรมในวันนี้นะคะเสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงที่สั่นด้วยความถี่ที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะต่อมานะคะบทเรียนในครั้งต่อไปค่ะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำในชั่วโมงที่2ค่ะครูปัดคะเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างคะค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมในชั่วโมงต่อไปนะคะก็คือขวดแก้วขนาดเท่ากันค่ะกรวยพลาสติกนะคะไม้เคาะน้ำแล้วก็ใบงานสูตร1ค่ะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำค่ะซึ่งครูปลายทางก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.dltv.ac.th นะคะซึ่งในชั่วโมงต่อไปก็จะมีกิจกรรมดังนั้นถ้าให้กิจกรรมต่อเนื่องไปได้ดีนักเรียนก็ควรจะเตรียมอุปกรณ์มาตามที่ครูนั้นได้บอกเลยนะคะใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
คุณครูเฟิร์นและคุณครูปัดนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ